กัดแล้วครับไอ้เจ้ครับกัดแล้วครับไอ้เจ้ครับกัดแล้วครับกัดต่อหน้าต่อตาครับกัดอีกแล้วครับไอ้เจ้ครับแล้วครับไอ้เจ้ครับเจ้าโบโบมาไอ้เจ้ชาวโบโบนะครับสวยครับนี่ครับใช้สวยเลยครับย้อนแสงว่ะนี่ครับกัดไอ้แก้นะครับไอ้แก้ชาวบอครับผมเต็มปากเต็มคำครับฝากไว้ด้วยครับไอ้แก้จากสามเกลือชาวบอครับครับใช้สวยเลยครับช่วงหาน้ำท่วมครับโอเคครับผมเดี๋ยวตามกันต่อครับไอ้แก้สุดยอดครับกลับแล้วครับหน้าต่อตาครับเจ้ชาวบอครับสมุดครับอยู่หรือเปล่าครับเจ้ชาวบออยู่ครับอยู่โอเคครับผมนี่ครับเป็นปลาช่อนนะครับอ้วนๆเลยครับกัดกบยาง
อ้แจ้ครับนี่ครับเต็มปากเต็มคำครับจากทีมงานสามเกลอชบบบครับไอ้แจ้ครับอ้วนตับนี่ครับผมฝากไว้ด้วยครับไอ้แจ้สามเกลอชบบบนี่ครับเหยื่อดูเยอะสุดยอดครับผมกัดอีกแล้วครับแจ้ชบบบชบบบครับแจ้ชบบบอ้วนอีกแล้วครับตัวนี้อ้วนอีกแล้วครับนี่ครับมาแล้วครับไอ้แจ้ชบบบเต็มปากเต็มคำอีกแล้วครับเลยครับใส่ตัวนี้โตกว่าเมื่อกี้นิดนึงครับโอเคครับผมตัวใหญ่ครับนี่ครับไอ้แจ้ตัวเดิมครับเต็มปากเต็มคำครับกับปลาช่อนสวนปาล์มน้ำท่วมครับกับไอ้แจ้นะฮะนี่ครับนี่ไอ้แจ้ครับไม้เดียวครับเมื่อกี้ตีข้ามไปทางฝั่งไม้เดียววิ่งมาเข้ามากัดนะครับโอเคครับผมสุดยอดครับเดี๋ยวตามกันต่อครับกัดแล้วครับไอ้แจ้ครับไอ้แจ้ครับแจ้ชบบบครับใส่สวยครับใส่สวยครับไอ้แจ้ชบบบนี่ครับใส่สวยแล้วครับตัวนี้กับไอ้แจ้ชบบบแล้วครับตัวเดิมครับนี่ครับแต้มที่4ครับอันนี้ไอ้แจ้ชบบบครับดูอย่างดูครับดูครับเกือบไม่ได้กินครับเกือบไม่ได้กินครับดูอย่างนี้เต็มปากเต็มคำครับเกือบไม่ได้กินครับโอเคครับผมไอ้แจ้ชบบบใส่สวยครับตัวนี้น่าจะมี7-8 ขีดได้ครับโอเคครับผมเดี๋ยวตามกันต่อครับไอ้แจ้ชบบบสุดยอดครับ